นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับผมกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้คือพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์ดื้อเฮียก็หาว่าซนนะครับผม EP ที่2นะครับผมเมื่อกี้ EP ที่แล้วบอกไปแล้วนะว่าต้องไปต่างประเทศนะครับผมก็เลยต้องรอกลับมา react นะครับผมนี่กลับมาถึงเมืองไทยแล้วเดี๋ยวเรามา react กันนะครับผมกับดื้อเฮียก็หาว่าซน EP ที่2นะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า EP ที่แล้วเนี่ยมันแบบมีปมมีเงื่อนไขเงื่อนงำอะไรเยอะแยะเลยว่าตกลงใครคือคนที่ทำร้ายเฮียอี้ของเรานะครับผมใครกันแน่ตอนแรกเราเดาไว้ว่าเป็นคนอื่นคนนอกคนในอะไรอย่างนี้ถูกไหมคู่แข่งทางธุรกิจเพราะพ่อก็เป็นมาเฟียด้วยและเราก็กลับมาคิดอีกว่าหรือจริงๆแล้วเป็นพ่อเขาซะเองและที่เขาวางกับดักไว้มันเป็นกับดักเพราะมันเป็นรถของคนเดียวไม่ใช่รถของอี้และไม่คิดว่าอี้จะขับคันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะถ้าลองคิดในแง่นี้นะว่าจริงๆแล้วคนร้ายคือพ่อเขาน่าสนใจเราไปดูกันดีกว่ากับ EP ที่2นะครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทางมันดีเวิร์กที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับดื้อเฮียก็หาว่าซนครับ EP ที่2ไปเลยเดี๋ยวหมอขอตรวจหน่อยนะคะขออนุญาตค่ะหายใจเข้าลึกๆค่ะมีความจำเสื่อมเลยขอตรวจตาเพิ่มเติมนะคะมองตรงให้หน่อยค่ะจากการตรวจสัญญาณชีพนะคะร่างกายทุกอย่างปกติดีเนาะแขนเคล็ดนิดหน่อยนะคะซึ่งเอ็กซเรย์ดูแล้วไม่มีการแตกของกระดูกค่ะเดี๋ยวหมอจะให้คนไข้พันผ้าไว้ก่อนเพื่อลิมิตการเคลื่อนไหวนะคะผมฉายาพยักกระดูกเหล็กแทบแตกพยายามอย่าไปขยับมันเลยดีกว่าค่ะต้องให้ญาติๆช่วยดูแลด้วยนะคะสัก 2-3 สัปดาห์ก็น่าจะดีขึ้นแล้วคนไข้ก็พยายามอย่าไปยกของหนักหรือระวังการกระแทกซ้ำด้วยค่ะไหนคนไข้ลองทวนชื่อตัวเองให้หมอฟังหน่อยได้ไหมคะชื่อของผมนะผมพยัคฆ์ฉัตรเดชาเฉิน
ฉัตรเดชาเป็นชื่อกลางที่ตั้งตามชื่อม้ากับผมชื่อฉัตรฉาย ส่วนนามสกุลเฉินตั้งตามบรรพบุรุษที่นั่งหน้าบูดอยู่ข้างหลังอะ แล้วคนที่นั่งอยู่ข้างคุณพ่อ คือใครจำได้ไหมคะ เขาบอกว่าเขาชื่อคนเดียวทชา แต่ผมว่าไม่ใช่ทชาที่ผมรู้จักอายุแค่7 ขวบ แล้วคนไข้อายุเท่าไหร่คะ แล้วหมอล่ะ ไอ้อี้โทษนะครับหมอ นี่แกอายุ32แล้วนะ แล้วนี่น้องคนเดียว คู่มั่นของแกทำไมจำไม่ได้ คู่มั่นอะไรป้านั่นแหละอย่ามาอำ คนไข้จำได้ไหมคะ ว่าก่อนเกิดเหตุการณ์ คนไข้ทำอะไรหรือกำลังจะไปที่ไหน แล้วความทรงจำล่าสุดเป็นเรื่องอะไรคะ จำไม่ได้จำปาได้จำมาได้ แต่นึกเหตุการณ์ไม่ออก ผลตรวจเบื้องต้นจากการวินิจฉัยร่างกายก็ปกตินะคะ แต่เนื่องจากคนไข้สลบไป แล้วฟื้นขึ้นมาจำเหตุการณ์ไม่ได้ แถมยังจำคุณคนนี้เป็นเด็กอายุ7 ขวบอีก งั้นหมอขอส่งปรึกษาศัลยแพทย์ระบบประสาท ส่งรังสีวินิจฉัยฉุกเฉิน แล้วก็ขอเจาะเลือดเพื่อนำไปวินิจฉัยหาสาเหตุเพิ่มเติมนะคะ โอเค เฮียครับ ดื่มน้ำหน่อยนะครับ ไม่เอาละดื่มบ่อยเดี๋ยวปวดฉี่อะ ถ้างั้นเฮียอยากได้อะไรเฮียบอกเดียวได้เลยนะครับ อยากนอน ง่วง ครับ ไม่ต้องอยู่เฝ้าก็ได้นะ ไม่หนีไปไหนหรอกการของป้าอยู่เต็มไปหมด เผื่อว่านายมีธุระอย่างอื่นต้องไปทำนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวอยู่ได้ จำได้เลยเนี่ย ไปแกล้งน้องอ่ะ ปกติเราเรียกนายว่าอะไรนะ คุณ นาย เธอ น้อง น้องครับ เฮียเรียกเดียวว่าน้องเดียว แล้วก็เรียกตัวเองว่าเฮียครับ หรอ แล้วเรามั่นกันจริงๆ หรือว่าป้าแค่ล้อเล่น เรามั่นกันจริงๆครับ ได้ไงอ่ะ เราเป็นผู้ชายกับผู้ชายนะ กฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วครับเฮีย ตอนนี้ปี 2026 คู่รักเพศเดียวกัน สามารถแต่งงานกันได้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วค อ รับ นาคตเลย ขอให้มีจริงสาธุ แล้วเรารักกันเหรอ วิ ยังหมายถึงเรามั่นกันตอนไหน มั่นตั้งแต่เมื่อไหร่ เรามั่นกันประมาณ 3 ปีแล้วครับ 3 ปี แล้วทำไมเรายังไม่แต่งงานกันอีก ก็เพราะว่าจริงๆแล้ว เรากำลังจะเลิกกันนะครับ มั่นกัน3 ปีแล้วเนี่ยนะเพราะอะไร เพราะว่าเฮียมีคนอื่นนะสิครับ ไม่จริงอ่ะ ไม่มีทาง ถึงเฮียจะความจำเสื่อม แต่เฮียก็ไม่มีวันลืมคำสอนของป้า ที่สอนให้เฮียรักคนเดียว
สอนให้เฮียรักเดียวใจเดียว ซื่อสัตย์ ไม่ใช่รักคนเดียว เฮียไม่มีวันลืมแน่นอน เฮียไม่ได้ลืมหรอกครับ แต่เฮียดื้อไม่ยอมฟังที่ป้าสอน เฮียเนี่ยนะดื้อ ใช่ครับ ไม่จริงจำไม่เห็นได้ ก็เฮียจำไม่ได้ไงครับ เพราะฉะนั้นเฮียต้องเชื่อเดียวสิครับ เฮียบอกเลิกเดียว แล้วเฮียก็มีคนอื่น เดียวจะมูฟไปที่ยุโรปสักพัก แล้วตอนนี้ยังไม่ไปหรอ เราอะก็มา เฮียทำให้น้องเดียวเสียใจหรือเปล่า ตายแพ้เราอะโอ้ โกรธเฮียไหม ก็คงต้องโกรธอยู่แล้วแหละนะเพราะว่าเฮียจำไม่ได้ แต่ถ้าเฮียเคยทำอะไรให้น้องเดียวเสียใจ เฮียขอโทษนะ น้องเดียวจะเกลียดเฮียก็ได้ เฮียไม่เข้าใจตัวเองเลยจริงๆ ว่าเฮียทำแบบนั้นไม่ได้ไงยิ่งคิดภาพน้องเดียวเป็นเด็ก7 ขวบแล้วว่าไปแล้ว แต่เดียวไม่ใช่เด็ก7 ขวบแล้วนะครับ เดียวอายุ25แล้วนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะ ในเฮียบอกว่าจะนอนไงครับ เดี๋ยวให้เฮียนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวว่าจะไปหาอะไรกินนะ ตัวเล็กน่ารักอยู่อะก็เลยคิดว่าเด็ก7 ขวบ เดียวไอ้อี้เป็นไงบ้าง เฮียดีขึ้นแล้วครับ แต่ว่าเฮียความจำเสื่อม จริงเหรอ เสื่อมยังไง พี่เหรียญเข้าไปดูเองดีกว่าครับ เดี๋ยวก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน เฮียเข้าไปดูเฮียอี้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวเกื้อขอคุยกับคนเดียวแป๊บนึงมึงโอเคปะวะ ไปคุยกันตรงนู้นดีกว่า ขนาดนั้นเลยเหรอวะ น่ากลัวจังวะ เรื่องต้องเห็นสายตาที่เฮียมองเดียว มันแบงค์มันเหมือนสายตา ที่มองคนไม่รู้จักอะ อย่าเพิ่งคิดมากดิ เดี๋ยวเฮียก็หาย แล้วถ้าเฮียไม่หายอะถ้าเฮียลืมเดียวไปตลอดชีวิตอะ มึงอย่าเพิ่งกลัวไปก่อน มึงต้องเข้มแข็งไว้นะเว้ย แต่มีเรื่องหนึ่งที่เดียวว่ามันแปลกๆอะถ้าเดียวเล่าเรื่องนี้ให้เกื้อฟังเกื้ออย่าไปบอกใครนะ ได้ มีเรื่องอะไรมึงเล่าให้กูฟังได้หมดเลย ห้ามบอกเฮเดนด้วย อืม เฮียอี้บอกว่า คนเดียวทชาที่เฮียจำได้อะเป็นเด็ก7 ขวบอะ 7 ขวบ เดียวไม่รู้ว่าเฮียไปเจอเดียวตอน7 ขวบได้ยังไงอะเดียวจำไม่ได้เลยนะว่าเคยเจอเฮียมาก่อนอะจริงอยู่ที่ปามะกรเป็นผู้มีพระคุณของที่บ้านเดียวอะแต่กว่าเดียวจะกลับจากอังกฤษมาเจอเฮียอี้อะก็ตอนเดียวอายุ18แล้วปะ อาจจะเคยเจอกันตอนเด็กแล้วเฮียจำได้หรือเปล่า เฮียก็โตกว่าเราตั้ง7 ปี ก็ไม่แปลกปะวะ แล้วมึงห้ามไม่ให้กูบอกคนอื่นทำไมเนี่ยทำไมมึงไม่ถามเฮียอี้หรือพวกผู้ใหญ่ไปเลยตรงๆวะ ไม่รู้ดิเดียวรู้สึกแปลกๆอะเหมือนเดียวไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยอะบางทีเรื่องเนี้ยอาจจะอธิบายหลายๆอย่างระหว่างความสัมพันธ์ของเฮียกับเดียวก็ได้ หรือมันจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เรา2 คนต้องแต่งงานกัน คน มั เดีย น ว อาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้นะเว้ย พยาบาลค่ะ ค่ะได้ค่ะ จะมาขังกูไว้ เจนเตรียมยาเข้าห้องสิ เราไป ปล่อยนะเว้ย ปล่อย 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 มึงใจเย็นอีปล่อยอี ปล่อยกูนะเว้ย ปล่อย
ไปอยู่นิ่งไปไปขอบคุณนะครับ เฮียครับ เดี๋ยวขอโทษนะครับ ที่เฮียต้องเป็นแบบเนี้ยก็เพราะว่าเดียวเองอะอยากรู้เหมือนกันว่าอดีตมันคืออะไรทำไมอี้ต้องโทษว่าตัวเองเป็นสาเหตุของการที่ทำให้คนเดียวเป็นแบบนี้ เลอะอยู่ไหน เลอะ คนเดียว คนเดียว คนเดียวรวมใครก็ได้ช่วยด้วยรวมใครก็ได้มาช่วยเร็วมาช่วยด้วย ผมพยัคฆ์ฉัตรเดชาเฉิน เจ้าของสนามแข่งรถเฉินเซอร์กิต จะแต่งงานกับคุณทชาวงศ์ชิรวิทย์เร็วๆนี้ร้อนเดียวหายไป เกื้อกิรติหวัง เอาน้องเดียไปซ่อนไว้ที่ไหนอยู่ไหนเกื้อ เจอแล้วครับนาย คุณนชาซื้อตั๋วเครื่องบินไปสวิตเซอร์แลนด์ครับ ไฟล์4 ทุ่มครึ่ง คนเดียวโอ้ยปล่อยกูบอกให้ปล่อยกูไง ถ้าพวกมึงสองคนไม่มาปล่อยกู แต่ถ้ากูหลุดออกไปได้ กูเอาพวกมึงตายแน่ ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ พยักโอเคหรือเปล่าครับ โทรศัพท์กูอยู่ไหน กูจะใช้ โทรศัพท์อยู่ที่คุณอ้นเลขาของคุณพยัคฆ์นะครับ กูรู้ว่าอ้นคือใคร ไปตามคนอ้นมา เดี๋ยวนี้ ครับนาย คนเดียวอยู่ไหน คนเดียวไปถึงไหนแล้ว คุณทชาเพิ่งกลับไปเมื่อตอน4 ทุ่มครับ บอกว่าจะไปดูคุณหมาน้องที่บ้าน เดี๋ยวจะกลับมาตอนเช้าครับ คนเดียวไม่ได้ไปสวิตเซอร์แลนด์เหรอ คุณทชาไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่ดูแลคุณพยัคฆ์แต่แรกเลยครับ เพิ่งจะกลับไปไม่กี่ชั่วโมงนี่เอง คุณพยัคฆ์ก็เจอคุณทชาแล้วนี่ครับ เจอเมื่อไหร่ ตั้งแต่เมื่อเช้าครับ นายตื่นขึ้นมาก็เจอคุณนชาเลย ทำไมผมจำอะไรไม่ได้เลย คือ นายมีอาการความจำเสื่อมครับ คนไข้จำได้ไหมคะ ว่าก่อนเกิดเหตุการณ์ คนไข้ทำอะไรหรือกำลังจะไปที่ไหน จำเพื่อจำสิ่งใหม่ได้ทีละอย่าง แล้ ส ว องอย่าง ความทรงจำล่าสุดเป็นเรื่องอะไรคะ จำไม่ได้
จำปาได้ เรากำลังจะเลิกกันนะครับ เพราะว่าเฮียมีคนอื่นนะสิครับ ไม่มีทางเฮียก็ไม่มีวันลืมคำสอนของปาที่สอนให้เฮียรักคนเดียว ผมความจำเสื่อมจริงๆเหรอ แล้วเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง นายทำอะไรลงไปหลายอย่างครับ ทำอะไร ลองคิดดูดีสิครับ เดี๋ยวให้เฮียนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินนะครับ ทำเลยอยู่ภาษาจีน เดี๋ยวก่อน รอก่อน เป็นยังไงบ้าง ผมบอกให้รอก่อนไง ความจำเสื่อมแล้วพูดกับเพื่อนสุภาพเลยนะ คุณเป็นใคร แม้แต่กูมึงก็จำไม่ได้หรอน้อยใจว่ะ สนิทกันเหรอ สนิทกันมาก เรียกได้ว่ามีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้ง อย่าบอกนะว่าคุณกับผม กิ๊กกันเหรอ คิดกันเหรอ ไม่จริง ไม่ใช่ คนเดียวอยู่ไหน จำคนเดียวได้แล้วหรอ เปล่าเพราะนอกจากปาแล้ว ก็มีแค่คนเดียวที่ผมรู้จัก คนเดียวอยู่กับหนูเกื้อข้างนอก หนูเกื้อ หนูเกื้อคือใคร ที่รักกูไง ที่รัก กูแต่งงานกับหนูเกื้อมา3 ปีกว่าแล้ว หนูเกื้อเป็นเพื่อนสนิทของคนเดียว ส่วนมึงเป็นเพื่อนสนิทของกู กูชื่อเหรียญ เป็นเจ้าของน้ำดื่มตากิเลนที่มึงดื่มอยู่นั่น น้ำดื่มกิเลนเหรียญ มึงเริ่มนึกออกแล้วใช่ปะ มึงใจเย็นไอ้อี้เดี๋ยวมึงก็นึกออก เรากำลังจะเลิกกันนะครับ เรามั่นกันประมาณ3 ปีแล้ว เพราะว่าเฮียมีคนอื่นนะสิครับ ไม่จำไม่ได้ นึกไม่ออกเลยเว้ย ใจเย็นอยู่ไอ้อี้มึงค่อยนึก โอ้ยเป็นเฮียอะไรวะเนี่ย นึกอะไรไม่ออกเลย มึงจะไปไหน มึงนั่งตรงนี้ก่อน ไอเหรียญ ผมที่ไอเหรียญล้มถึงผมจะจำไม่ได้ แต่ผมไม่มีวันลืมเด็ดขาด สะใจ คุณเหรียญก็คงจำไม่ลืมเหมือนกันครับ ดี ให้มาโดนซะบ้าง แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมจำอะไรไม่ได้เลยเฮ้ยเจ็บจัดหลบไป ให้ขวางกูจะไล่ออกให้หมด ผมได้รับคำสั่งจากท่านมาก่อน ห้ามไม่ให้คุณพยักออกไปไหนทั้งนั้นครับ ช่างป๋าดิ จะมาขังกูไว้ที่นี่ได้ไงป๋าไม่ใช่ตำรวจ คนไข้อารวาสขอพยาบาลที่ห้องด้วยครับ ปล่อยด้วยปล่อย โอ๊ยไอ้ปล่อย ปล่อย อี้มึงใจเย็น ปล่อยด้วย มึงอยู่เฉย ปล่อย ไอ้อี้มึงใจเย็นอี้ ปล่อย ไอ้อี้ ปล่อยกูด้วยปล่อย ปล่อย อยู่นิ่ง ปล่อยปล่อยคุณนนท์ตามผมเข้าไปคุยในห้อง ออกมา2 คนรอข้างนอก ร
คุณนนท์ตอนนี้ความทรงจำของผมกลับคืนมาแล้วแต่ยังสับสนเรื่องเมื่อวานอยู่นิดหน่อยคุณห้ามบอกกับใครเด็ดขาดว่าตอนนี้อาการของผมเป็นยังไงแม้แต่กับปาก็ห้ามบอก กับคนเดียวยิ่งห้ามพูดเด็ดขาด ครับนาย กาด2 คนด้วยพรุ่งนี้ให้เปลี่ยนเป็นคนของเรา ผมไม่อยากให้คนของปามายุ่งวุ่นวาย ครับนาย ผมมีเรื่องให้คุณท สงสัย ำไอ้เหรียญ คุณเหรียญครับ ต้องวางแผน ตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านคุณเหรียญแล้วนะครับ รบกวนด้วยครับ มีเรื่องอะไร อาการคนนี้เข้าขั้นโคม่าแล้วครับ งั้นเดี๋ยวไปตามหนูเกื้อก่อน ไม่ทันแล้วครับคุณเหรียญต้องมาที่โรงพยาบาลอย่างนี้เลยครับ ขอตามหนูเกื้อแป๊บนึง คุณเหรียญต้องไปตอนนี้เลยครับเชิญครับ ไอ้อี้ มึงเล่นตลกอะไรของมึง มึงเป็นห่วงกูขนาดนี้เลยเหรอถึงได้ใส่ชุดนอนมัน มึงมีเรื่องอะไร กูมีเรื่องให้มึงช่วย ก่อนที่จะให้กูช่วย มึงขอโทษกูก่อนไหม มึงนั่งตรงนี้ก่อน ขอโทษอะไร นี่กูโดนมึงถีบฟรีเหรอ แล้วมึงยังหลอกพากูมาที่เนี่ย พูดมากว่ะ ไอ้อีก็ดูมึงทำแต่ละอย่างดิ มึงระวังตัวเถอะ กูจะให้คนเดียวย้ายมาอยู่กับกูกับหนูเกื้อ ยิ่งความจำมึงเสี ไอ้ ย เหรียญ ความทรงจำมึงกลับมาหมดแล้วสินะ มึงจะให้คนเดียวไปอยู่กับมึงกับหนูเกื้อ มึงลองให้กูชวนหนูเกื้อมาอยู่กับกูคนเดียวไหมล่ะ แล้วมารอดูกัน ว่าหนูเกื้อจะอยู่กับมึง หรือจะอยู่กับคนเดียวมากกว่ากัน ก็ไม่แน่ มึงตอนนี้ไม่เหมือนมึงคนก่อนหน้านี้ ไอ้อี้คนที่มึงจำไม่ได้ ทั้งใจดี น่ารัก พูดเพราะ เป็นมิตรสุด กูเนี่ยนะเป็นมิตร ๆ ดูมึงตอนนี้สิ มึงเอาอะไรมามั่นใจที่คนเดียวจะยังอยู่กับมึง กูขอโทษ คุณพี่จะเอาอะไรมามั่นใคร คุณอ้น มีอะไรหรือเปล่าครับ ใครอ่ะ กูขอโทษ ขอโทษเรื่อง ที่กูถีบมึง กูยอมรับคำขอโทษด้วยเหรียญคริปโต อะไรวะ ถึงขนาดต้องเอาเหรียญกูเลยเหรอ มึงจำได้แล้ว แต่มึงก็โกหกกู มึงรู้ได้ไง ทำไมกูจะไม่รู้ เรียบร้อย apology accepted แล้วมึงมีเรื่องอะไร ที่ต้องหลอกกูมาที่เนี่ย ยินยอมกันให้อภัย คนเดียวบอกกูว่าจะเลิกกับกู เพราะว่ากูมีคนอื่นว่ะ เอามาจากไหน นั่นสิ จากที่รักมึงหรือเปล่า มึงอย่าพลาดพิงถึงที่รักกู เดี๋ยวสืบดูก็รู้ แต่ที่กูสงสัยคือ เพราะอะไรทำไมคนอื่นถึงต้องโกหกกู บอกว่ากูมีคนอื่น หรือว่ามีอะไรมากกว่านั้น แล้วทำไมมึงพากูมาที่นี่
ทั้งที่กูไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยทำไมไม่คุยกับคนเดียวเองวะ คนอย่างคนเดียวไม่มีทางยอมตอบความจริงแน่นอน คนที่จะหนีกูไปสวิตเซอร์แลนด์แบบนี้เรียกว่าดื้อเงียบไม่มีทางยอมบอกความจริงกูแน่นอน นี่ถ้าความทรงจำกูไม่กลับมา กูคงต้องปล่อยเขาไป แล้วมึงจะทำยังไง กูจะ acting กูจะทำเป็นความจำเสื่อมตามน้ำไปก่อน แล้วมารอดูว่าไอ้เด็กดื้อนั่นจะมามุกไหนอีก กูรู้จัก acting coach เก่งๆให้กูช่วยตีตอบไหม มึงนั่นแหละที่ต้องไปเรียนก่อนกู นี่ไม่ใช่เวลามาล้อเล่น เพราะมึงก็ต้องทำการแสดงกับกู และมึงต้องทำให้เนียนที่สุด เพราะถ้ามึงเชื่อ หนูเกื้อก็จะเชื่อตาม ไม่เอาอะกูไม่อยากโกหกคนของกู กูไม่ได้ให้มึงโกหก ทำเป็นเข้าใจว่ากูยังความจำเสื่อมอยู่ก็ได้ ขอร้องล่ะ ครั้งนี้กูต้องเอาชนะคนเดียวให้ได้ เรื่องแบบนี้ไม่มีแพ้ไม่มีชนะ ตอนนี้มึงไม่รู้ว่าน้องคิดอะไร น้องก็ไม่รู้ว่ามึงคิดอะไร ถ้าจะทำให้เข้าใจกันได้อะกูว่ามึงต้องยอมเป็นหมา รู้อย่างหมาน้องมึงดิ หมาน้อง ชีวิตของคนเราเปลี่ยนไปทุกวัน ถ้ามึงอยากเริ่มต้นใหม่กับน้อง มึงก็ทำเลย ถ้ามึงอยากแกล้งความจำเสื่อมทำตัวเป็นบ้า กูก็จะช่วยมึง ขอบใจที่ยอมเข้าใจ โอเค ถ้าคนอื่นเข้าใจว่ากูยังความจำเสื่อมอยู่ กูอาจจะได้เห็นอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็ได้ เพราะว่าครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องคนเดียวอย่างเดียว อุบัติเหตุครั้งนี้โคตรเสียชื่อดีลเลอร์ตระกูลเฉินเลย กูเช็ครถของกูทุกคัน ยิ่งกูขับเองยิ่งไม่น่าพลาด ความเร็วแค่นี้ไม่มีทางเกิดอุบัติเหตุแน่ เพราะฉะนั้นต้องมีใครสักคนมาเล่นสกปรกกับรถแน่นอน มึงแน่ใจเหรอ เรียกว่าแน่ใจยังคงไม่ได้ แต่กูคิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ต้องเป็นฝีมือของใครบางคนแน่นอน และกูต้องรู้ให้ได้ว่ามันเป็นใคร น้อง พี่เดียวสงสารเฮียจังเลยน้องเฮียนอกจากจะเจ็บตัวแล้วยังความจำเสื่อมอีกอะเฮียจำพี่เดียวไม่ได้ด้วยซ้ำไม่รู้ว่าจะมีวันที่เฮียกลับมาจำได้หรือเปล่า แต่ก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะ เฮียจะได้ไม่รู้สึกอะไร ในวันที่พี่เดียวไม่อยู่แล้ว พี่เดียวจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงมากด้วย น้องก็เหมือนกันนะถ้าพี่เดียวไม่อยู่แล้ว น้องต้องฝึกลืมพี่เดียวให้ได้นะเผื่อวันไหนพี่เดียวกลับมารับไม่ได้ น้องต้องอยู่คนเดียวให้ได้นะ น้องเก่งกว่าพี่เดียวอยู่แล้ว
อยากลง มึงรู้หรือเปล่าว่ามึงมาถึงจุดนี้ได้ยังไง จุดที่กูมาโรงพยาบาลเนี่ยเหรอ จุดที่มึงต้องหาคำตอบ ว่าทำไมคนเดียวถึงทิ้งมึงไป ไม่ได้ทิ้งเว้ย เรียกว่าถอยไปตั้งหลัก คนเดียวได้พูดไหมล่ะว่าถอยไปตั้งหลัก มึงจะตอกย้ำกูเพื่อ ไอเอ มึงต้องหาต้นเหตุให้เจอก่อน มึงถึงจะแก้ปัญหาได้ กูไม่รู้ว่าคนเดียวคิดอะไรอยู่ ไม่เป็นไร ถ้ามึงรู้คงไม่เป็นแบบนี้หรอก มึงลองถามตัวมึงดู ทำไมมึงถึงทำตัวเย็นชากับน้อง ทำไมมึงมั่นยังไม่แต่งงานสักที มันมีเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตที่กูเป็นต้นเหตุที่ทำให้คนเดียวเกือบตาย และทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งพังพินาศ ผมขอพาเลื่อๆออกไปเดินเล่นได้ไหม อย่าดีกว่านะครับคุณอี้ วันนี้เล่อๆอารมณ์ไม่ค่อยดี ก็มันอยากออกไปเดินเล่นไง แต่ลุงว่า ไม่ต้องกลัวป้าออกนะ ไม่ต้องตามมาครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง ครับ เลิกคืออะไรอ่ะ เลอะอยู่ไหน เลอะออกมาเร็วๆ เลอะอยู่ไหน เลอะออกมาเร็วๆ เลอะไปซ่อนอยู่ไหนอะเลอะอยู่ไหน ออกมาเร็วๆ เนี่ยมีแต่รูปเสือเลิกคือใครอ่ะเลิกคือหมาพันธุ์อะไรเนี่ยทำไมน้องต้องจำเป็นเสือ มานี่ มาหาพี่เดียว เลอะจะเรียกสัตว์คืออะไรอีกอะ คนเดียวลงใครก็ได้ช่วยด้วยลงใครก็ได้มาช่วยเร็วเฮ้ยมาช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยมาเร็วมาดิเฮ้ย อ๋อก็คือเลี้ยงเสือไว้ในบ้านจริงๆใช่ไหมเนี่ยนึกว่าน้องหมา เพิ่งจะเสียแม่ไปไม่นานเนี่ย ความทรงจำของแม่ก็แทบจะไม่เหลือละมาเกิดเรื่องแบบนี้อีก ผมจะรับผิดชอบอย่างเต็มที่ คุณเชื่อใจผมได้เลย หลังจากเหตุการณ์วันนั้น เลอก็ถูกส่งตัวไปศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่า แม้ว่าบ้านกูจะเลี้ยงเลออย่างถูกกฎหมาย แต่ป้าก็คิดว่าเราไม่ควรจะเลี้ยงมันอีก ลุงคนเลี้ยงเสือ
ก็ตาบอดทั้งสองข้างจากคนขยันทำงาน ก็กลายเป็นคนไร้สมรรถภาพครอบครัวก็หนีหน้าแกไปหมดและหลังจากนั้นไม่นานลุงก็ลาโลกนี้ไปส่วนคนเดียวมีสภาพไม่ต่างจากตุ๊กตากลายเป็นเด็กที่มีลมหายใจแต่ก็เหมือนไม่มีจิตวิญญาณกูทำให้คนเดียวสูญเสียความทรงจำในวัยเด็กไปเกือบทั้งหมดเป็นความผิดของกูในตอนนั้นถึงแม้จะขอโทษกูก็ยังไม่เคยพูดออกมากูก็เลยต้องฝันร้ายซ้ำๆซักๆแบบนี้มันเลยทำให้กูไม่กล้าที่จะเข้าใกล้คนเดียวเพราะกลัวจะทำผิดพลาดอีกยิ่งถลำลึกกันมากขึ้นเท่าไหร่มันยิ่งทำให้กูฝันร้ายมากกว่าเดิมทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมากูรู้สึกผิดทุกครั้งกูยังไม่มั่นใจในตัวเองว่าจะเป็นคนที่ทำให้น้องมีความสุขได้จริงมึงเคยเล่าเรื่องนี้ให้คนเดียวฟังไหม อย่าว่าแต่คนเดียวเลยกูไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังครั้งนี้ครั้งแรกมึงควรพูดกับคนเดียวตรงๆกูว่าน้องเขาก็โตแล้วเขาอาจจะเข้าใจมึงเขาอาจจะเข้าใจแต่เขาจะให้อภัยกูจริงๆหรอวะกูทำให้เขาเกือบตายสูญเสียความทรงจำไปแถมป้ายังส่งเขาไปเรียนที่อังกฤษอีกคนเดียวแทบจะตัดขาดจากครอบครัวของตัวเองไหนมึงบอกว่าดีแล้วไงกูไม่รู้ว่าทางนี้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนเดียวแล้วหรือยังที่มึงเลื่อนงานแต่งงานมาเรื่อยๆเป็นเพราะแบบนี้สินะไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวหรอกตั้งแต่ที่เกิดเรื่องเสือวงธีรวิทย์ก็เรียกร้องไม่รู้จบพ่อของคนเดียวยังไม่เท่าไหร่แต่คุณอาสถาพรของคนเดียวนี่สิทำตัวเป็นกุญสือคอยเสี้ยให้พ่อคนเดียวมาหาผลประโยชน์จากตระกูลฉันกูรู้สึกว่าวงธีรวิทย์กำลังเอาคนเดียวมาเป็นตัวประกันคอยบีบให้ป้าทำนู่นทำนี่ให้วันที่กูกับน้องเดียวมั่นกันป้าก็ให้วงธีรวิทย์เซ็นสัญญามั่นที่มีเงื่อนไขว่าถ้าไม่ได้แต่งงานกันนอกใจกันหรือว่าแต่งงานกันเราเลิกกันภายใน5 ปีหากตระกูลเฉินเป็นฝ่ายผิดสัญญาก็ต้องชดใช้เงินค่าสนามฟอร์มูล่าให้กับวงธีรวิทย์แต่ถ้าวงธีรวิทย์เป็นฝ่ายผิดที่ดินนั้นก็จะตกเป็นของตระกูลเฉินกูไม่สบายใจกับเงื่อนไขแบบนี้กูก็เลยพยายามหาทางจัดการกับเรื่องนี้อยู่ที่ดินฟอร์มูล่าเป็นของวงธีรวิทย์งั้นเหรอแค่ส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดเขาเอาที่ดินมาให้ป้าซื้อไว้ป้าก็เลยซื้อที่ดินรอบๆแล้วก็เลยพัฒนามาเป็นสนามฟอร์มูล่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่อยู่นะมีเรื่องใหญ่กว่านี้อีกกูเพิ่งนึกออกรถคันที่เกิดอุบัติเหตุเป็นรถของคนเดียวของขวัญลูกชายคนใหม่ของป้าแบบนี้หมายความว่าใช่ต้องมีใครสักคนที่เล่นตลกกับรถและเป้าหมายไม่ใช่กูแต่เป็นคนเดียวแล้วมึงสงสัยใครนอกจากวงธีรวิทย์แล้วจะมีใครอีกล่ะคนเดียวไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครกูต้องคิดในแง่ร้ายเอาไว้ก่อนกูจะสืบหาความจริงให้ได้เสือกมากระตุกหนวดเสือแต่ดันโชคร้ายที่มีกูเป็นคนขับรถกูเอารถอยู่ก็เลยไม่ตายเพราะฉะนั้นมึงไอเหรียญมึงต้องช่วยกูมึงต้องทำให้ทุกคนเข้าใจว่ากูความจำเสื่อมอยู่กูจะช่วยมึง
หลังจากนี้ผมจัดการเองครับ เฮียอี้อยู่ไหนล่ะครับ คุณอี้ไปทำ MRI ครับ เดี๋ยวสักครู่เขากลับมาแล้วครับ ขอบคุณนะครับ น้องตัวนิดเดียวตัวนิดเดียว เดี๋ยวเผลอหลับไปแน่เลย จากที่ดูเส้นเลือดและเนื้อสมองแล้วเนี่ยค่ะ ไม่พบความผิดปกตินะคะ แต่ทำไมผมยังจำอะไรไม่ได้เลยครับหมอ โอ๊ยปวดหัวมากเลยครับหมอ ปวดหัวเหรอคะ แต่ความจำเสื่อมไม่เกี่ยวกับปวดหัวนะคะ เมื่อคืนผมนอนไม่ค่อยหลับนะครับ คงเกิดจากความเครียดค่ะ งั้นเดี๋ยวหมอจะเขียนรายงานให้หมอเจ้าของไข้สั่งยาแก้ปวดให้นะคะ คุณหมอครับ แล้วความจำผมจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมครับ ตอนนี้หมอก็ยังให้คำตอบไม่ได้นะคะ เดี๋ยวหมอจะเขียนรายงานให้หมอเจ้าของไข้ตรวจเพิ่มเติมค่ะ อาจจะเป็นความจำเสื่อมเฉียบพลันแบบไม่ทราบสาเหตุ สรุปว่าผมเป็นความจำเสื่อมแบบเฉียบพลันนะ ค่ะ ดีครับ เยี่ยมเลย นายจะให้ผมปกคุณอะไร เราอะนะฉวยโอกาส เทควันโด เฮียเดี๋ยวทำไมถึงจูบเดียว เฮียทำอะไรอะครับ ก็จูบหน่อยสิ จูบ เค
ฮียบอกเองว่าพอเฮียออกจากโรงพยาบาลแล้วเฮียจะเลิกกับเดียว เฮียสัญญากับน้องเดียวตอนไหนว่าเราจะเลิกกันไหนหลักฐานมีเอกสารหรือเปล่า ตั้งแต่เฮียความจำเสื่อมอะเฮียเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยอะตอนนี้เฮียอบอุ่นยิ่งกว่าเตาไมโครเวฟอีก มึงก็ดูไม่เป็นไรนี่มึงไปทำอะไรให้น้องเดียวเขาไม่พอใจ ผมไม่รู้ ผมความจำเสื่อม มึงหลอกกูไม่ได้ เอาเป็นว่าปาไม่ต้องเชื่อผมความจำเสื่อมจริงๆก็ได้ ผมจะเอาการความจำเสื่อมเนี่ยตามหาความจริงให้ได้คุณตาโฟนเดี๋ยวก็จับทำลูกชิ้นเนื้อบ็อกซ์ซะดิ ทำไมเฮียถึงชอบขู่น้องแบบนั้น ขนาดความจำเสื่อมก็ยัง หรือว่า สนุกน่ารักนะครับผมก็คือเรื่องมันมีความเข้มข้นขึ้นมานะครับผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีเรื่องอะไรอยู่เบื้องหลังเหมือนที่เราคิดไว้นะฮะว่าใครกันนะคือคนที่วางแผนครั้งนี้นะฮะทีนี้ตอนแรกเรายังเดาไม่ค่อยถูกเพราะเรารู้สึกว่าตกลงมันมีตัวร้ายหรือมีใครบ้างที่มันจะอยู่ในเรื่องนี้ได้นะครับผมแต่พอเข้าใจอดีตที่มันเกิดขึ้นระหว่างตัวของอี้แล้วก็คนเดียวแล้วเนี่ยก็ทำให้เข้าใจว่าอ๋อตอนแรกเข้าใจว่าเสือมันคืออะไรตอนแรกเข้าใจว่าแบบน้องเห็นภาพน้องหมาหรือหมาที่ดุตัวหนึ่งเป็นเสือซะอีกอ๋อลืมไปเขาชื่อตระกูลพยัคฆ์นะเนาะคนเขาก็ต้องเลี้ยงเสือเป็นเรื่องปกติเขาก็เลยเลี้ยงเสือชื่อเลอนะครับผมเลี้ยงเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนว่าเสือก็หลุดแล้วก็เกือบจะฆ่าน้องแล้วเกือบจะฆ่าคนเดียวแล้วนะครับเสือเกือบจะตะปบแล้วสุดท้ายคนใช้มารับแทนไว้ก็เลยตาบอดโอ้โหภาพนั้นติดตามากหลอนมากก็คือตาบอดไปนะครับผมเสร็จแล้วตัวของอี้นี่ก็เข้าไปช่วยไว้นะครับก่อนที่เสือมันจะหนีหายไปเนาะแล้วก็กลายว่ามันมีเลือดมาสาดโดนตัวน้องแล้วน้องก็เห็นฉากนั้นก็เลยเป็นความกลัวที่ฝังใจน้องก็เลยกลัวเป็นฝันร้ายในทุกๆวันที่จะฝันเห็นเสือตัวนี้ถ้ามาทำร้ายนะครับผมแล้วก็ทำให้ความทรงจำของเขาเนี่ยก็คือหายไปหมดเลยตั้งแต่วัยเด็กกลายเป็นเหมือนกับว่าตุ๊กตาเปล่าๆที่แบบว่ามีแค่วิญญาณนะครับผมที่อยู่ในร่างเท่านั้นเองนะฮะก็เลยกลายเป็นว่ามีคนเอาสิ่งเนี้ยมาเรียกร้องนะครับผมมันเป็นตัวประกันนั่นคือมีคนเดียวเป็นตัวประกันนั่นคือพ่อของคนเดียวนั่นเองนะครับวงธีรวิทย์เนี่ยตระกูลนี้ก็เลยเอาคนเดียวมาเป็นตัวประกันเรียกร้องจากตระกูลของอี้นะครับผมทางคุณพ่อเนี่ยว่าให้ช่วยชดใช้ค่าเสียหายนู่นนี่นั่นมาเพราะทำให้ลูกเขาเป็นแบบนี้นะครับผมก็เลยเรียกร้องสิทธินู่นนี่นั่นมาตลอดแม้กระทั่งวันที่มั่นหมายกันยังมีการเซ็นสัญญากันนะฮะเป็นสัญญาเป็นดีลลับนะครับผมเป็นดีลที่บอกว่าถ้าสมมติว่ามีการเลิกกันก่อนภายใน5 ปีเนี่ยโดยไม่มีการแต่งงานกันเนี่ยหรือมีใครเลิกกันก่อนฝ่ายไหนเป็นคนทำให้เลิกกันหรือฝ่ายไหนเป็นคนบอกเลิกก็จะต้องเสียที่ดินให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมโดยการมีที่ดินที่เป็นที่แข่งรถฟอร์มูล่าเป็นหลักประกันทีนี้แหละมันก็เลยกลายเป็นสมบัติชิ้นใหญ่ชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งเพราะว่าเงื่อนไขของสัญญามั่นเนี่ยมันพูดไว้ว่าถ้าสมมติว่าแต่งงานกันไปแล้วเลิกกันภายใน5 ปีหรือมั่นกันแล้วมีเหตุให้ไม่ได้แต่งงานกันนะครับผมหรือต้องเลิกคบกันโดยสาเหตุมาจากอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับผมฝ่ายที่เป็นต้นเหตุจะต้องสูญเสียค่าเสียหายเป็นก็คือที่ดินนะครับผมของการที่ดินของฟอร์มูล่าวันให้กับอีกฝ่ายหนึ่งฉะนั้นถ้าคิดแบบนี้เนี่ยงั้นการที่คนเดียวเป็นอะไรขึ้นมาเพราะรถมันเป็นรถของคนเดียวถูกไหมฮะถ้าคนเดียวขับรถอันนั้นและคว่ำขึ้นมาเป็นอะไรขึ้นมาสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรเพราะฉะนั้นเราไม่แน่ใจว่าคนที่วางกับดักหรือว่าการที่ไปตัดสายเบรกเนี่ยเขาตั้งใจทำร้ายคนเดียวหรือตั้งใจทำร้ายเฮียอี้นะเพราะเราไม่รู้ว่าด้วยปกติเนี่ยใครเป็นคนขับรถแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะเข้าใจก็ได้ว่าคนเดียวไม่เคยขับรถเลยก็ได้แล้วเขาอาจจะไม่ได้ทำกับดักนี้เพื่อกับคนเดียวเขาอาจจะทำกับดักนี้เพื่ออี้ก็ได้แต่ถ้ามองในมุมกลับกันว่าใครที่จะได้ประโยชน์ถ้าสมมุติว่าคนเดียวขับรถคว่ำด้วยเหตุที่เพราะว่ารู้สึกว่าถูกเฮียอี้หลอกเฮียอี้ไปมีผู้หญิงอื่นแล้วตัวเองอกหักก็เลยขับรถไปแล้วก็คว่ำนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสาเหตุของรถคว่ำคือหนีเฮียอี้ไปนะครับผมเพราะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็ต้องไปออกมาในอีหลอบว่า1คือสาเหตุของการที่ทำให้เลิกกันคืออี้แล้วเราจะเห็นว่าอี้เหมือนกับจะถูกใส่ร้ายตลอดเวลาว่าอี้มีคนอื่นถูกปะคะโดยการจัดฉากมีผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนี้เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่านี่คือแผนส่วนหนึ่งด้วยหรือเปล่านะฮะถ้าสมมติว่าเพลินว่าคนขับเป็นคนเดียวแล้วคนเดียวล้มขึ้นมาสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันก็จะไปได้2เวที่1คือเนี่ยการแต่งงานเกิดขึ้นไม่ได้เพราะว่าคนเดียวเกิดอุบัติเหตุคนเดียวไปอะไรขึ้นมาคนเดียวตายเพราะฉะนั้นคนที่จะได้ประโยชน์คือใครอี้งั้นผู้ร้ายก็คือพ่อของอี้อันนั้นคือทางหนึ่งอีกทางหนึ่งคือถ้าสมมติว่าคนร้ายรู้อยู่แล้วว่าอี้เป็นคนขับบ่อยๆและอี้เกิดอุบัติเหตุปุ๊บงั้นแต่งงานไม่ได้เพราะอี้ตาย
มันสาเหตุมาจากคนได้ประโยชน์คือวงธีรวิทย์หรืออีกแบบหนึ่งคือเขาไม่สนใจหรอกว่าใครขับเขารู้ว่าจะเป็นคนเดียวขับถ้าคนเดียวขับแล้วคนเดียวเกิดอะไรขึ้นมาแต่มาจากสาเหตุที่ว่าทะเลาะกันเพราะว่าหึงหวงเพราะว่าต้นเหตุมาจากไปมีคนอื่นถ้าเป็นแบบนั้นปุ๊บวงธีรวิทย์ก็ได้อยู่ดีพร้อมๆกับคนเดียวเสียด้วยก็กลายว่าวงธีรวิทย์ก็ได้เต็มๆโดยไม่ต้องแบ่งคนเดียวนะครับผมเพราะมันจะมีหลายๆองค์ประกอบมากที่เราได้น่าคิดนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วใครกันแน่นะที่เป็นคนร้ายแต่เราจะเห็นว่าคนที่เป็นชุดดำที่ไปที่โรงพยาบาลเนี่ยมีโอกาสมากๆเลยว่าจะเป็นน้องผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่กับอาสถาพรนะครับผมที่ร่วมมือกับคุณพ่อที่มาคู่กันตอนแรกนะครับผมที่เป็นตระกูลวงธีรวิทย์นั่นแหละน่าสงสัยเหมือนกันว่าจะเป็นคนนั้นหรือเปล่าที่ใส่ชุดดำไปที่โรงพยาบาลมันมีความเกี่ยวข้องกับหลายคนมากแต่ดูทรงแล้วเนี่ยฝั่งคนร้ายก็น่าจะเป็นวงธีรวิทย์นี่แหละเพราะดูแต่ละคนนี่หน้าตาแบบไม่น่าไว้ใจสักคนนะครับผมหน้าตาแต่ละคนคือแบบมาเพื่อเป็นตัวร้ายโดยเฉพาะมันดูออกง่ายมากนะเลยคิดว่าน่าจะเป็นฝั่งวงธีรวิทย์มากกว่าที่เป็นตัวร้ายทีนี้กลับมาที่กับคนเดียวนะครับผมด้วยความที่คนเดียวตอนนี้ความจำกลับมาหมดแล้วงั้นการที่จะเนียนนะครับเป็นคนที่ยังจำไม่ได้อยู่เนี่ยหนึ่งประโยชน์ก็คือการที่จะสืบหาความจริงด้วยเนาะให้เหรียญมาช่วยด้วยนะโดยการที่ให้เหรียญมาช่วยโกหกด้วยสุดท้ายเดี๋ยวคงโดนพ่อเขาจับได้อยู่ดีแหละพ่อเขาดูออกว่าใครโกหกไม่โกหกทีนี้เนี่ยตัวของเนี่ยเขาคงโกหกแต่คนเดียวไปเพื่อจะถือโอกาสและเป็นโอกาสที่จะดึงคนเดียวกลับมาเพราะตอนนี้คนเดียวใจไม่อยู่แล้วจะไปต่างประเทศแล้วทำยังไงให้คนเดียวอยู่กับเขานะครับผมนี่คือวิธีการเดียวที่ต้องมองเป็นหมาเหมือนที่เหรียญบอกไว้เพื่อจะให้ตัวของเนี่ยทำทุกๆอย่างทำทุกๆวิธีการเพื่อทำให้ตัวของคนเดียวอยู่กับเขาให้ได้ก็ตอนนี้ความน่ารักมันจะเกิดขึ้นตั้งแต่ EP หน้าแล้วว่าเขาจะทำยังไงบ้างให้มันมีคุกกี้เพราะเสน่ห์ของเรื่องนี้คือความน่ารักที่มันปนไปกับเรื่องของความน่าสงสัยว่าเรื่องเนี้ยมันจะไปยังไงต่อไปใครกันแน่เป็นคนร้ายเหมือนเป็นการสืบสวนสอบสวนนิดๆว่าตกลงใครคือต้นต่อของเรื่องทั้งหมดนะครับผมมันจะต่างกับโซนของนี่เฮียนิดนึงเพราะว่าดื้อเฮียจะมีความเป็นแบบมีความแบบมีผู้ร้ายมีคนที่ไม่หวังดีมีอะไรแบบนี้เข้ามาแทรกด้วยนะครับผมซึ่งทำให้เรื่องมันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นก็ต้องรอติดตามชมกันแหละว่าตกลงยังไงกันแน่นะฮะผมทีเนี้ยมาฝั่งของกับคนเดียวเนี่ยความรู้สึกคือเราว่าตัวด้วยความที่ปมที่มันเกิดขึ้นมานะมันเป็นปมของทั้งสองฝั่งนะครับผมด้วยคนเดียวก็เกิดปมขึ้นมาทำให้ตัวเองกลายเป็นแบบตุ๊กตาที่มีร่างแบบร่างไร้วิญญาณนะครับผมแบบว่าภาพจำฝังใจเป็นน้องเสือที่มาทำร้ายนะฮะแล้วก็แต่กลายเป็นว่าของกลายเป็นรู้สึกว่าเขาเป็นปมของการที่เขาปกป้องของคนเดียวไม่ได้เขารู้สึกผวาตลอดเวลาทุกคืนนี่อยู่ใกล้คนเดียวยิ่งฝันร้ายที่ไม่ยอมแต่งงานกันเพราะกลัวว่าเขายังปกป้องคนเดียวไม่ได้เขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะปกป้องคนเดียวอะไรแบบเนี้ยกลัวว่าถ้าคนเดียวอยู่ใกล้เขาจะเกิดเรื่องอีกมันเลยแบบเป็นปมด้อยที่ไม่กล้าดูแลคนเดียวไม่กล้าปกป้องคนเดียวตรงเนี้ยแหละคือสิ่งที่ต่างคนต่างมีปมเหมือนที่เหรียญพูดถ้าต่างมาพูดกันหรือแชร์กันอาจจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นก็ได้แต่มันก็เลือกที่จะไม่พูดไงพอมันเลือกที่จะไม่พูดมันก็จะเก็บเป็นความลับไว้แบบนั้นเพราะพอมีอะไรที่มันดูไม่มั่นคงนิดหน่อยเขาทิ้งตัวออกห่างหน่อยเขาทำตัวไม่เหมือนเดิมหน่อยคนเดียวก็จะรู้สึกว่าเขาไม่รักเราแล้วพี่เขาไม่รักเราแล้วเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์มันดูเปราะบางมากเลยคิดว่าเดี๋ยวต้องแบบว่าหาวิธีอื่นแหละทำให้รู้สึกว่าเขาเข้าใกล้น้องได้มากกว่านี้และอยู่กับน้องได้นานกว่านี้มากกว่านี้นะฮะโดยอาจจะเนียนเป็นการที่เนี่ยจำไม่ได้โดยครับมันให้เขาจำไม่ได้เขาก็สามารถที่จะคุยกับน้องได้ง่ายขึ้นด้วยความที่เหมือนทำเป็นคนไม่รู้เลยไม่รู้จักกันมาก่อนเลยมันเริ่มจากศูนย์ใหม่ก็ทำให้ตรงเรื่องมันมีความลูกเล่นเยอะทำให้เรื่องมันมีเสน่ห์หลายอย่างที่เขามาประกอบกันแล้วทำให้ดูมันน่าสนใจขึ้นนะฮะก็ประมาณนี้กับ EP นี้นะครับผมต้องชม2คนนะเล่นกันเก่งมากเล่นกันเก่งเยอะมากทั้งแม็กกับนัทนะฮะยิ่งมันเหมือนกับว่าแม็กเนี่ยแบบฉากที่เหมือนกับตาลอยแล้วจำไม่มันรู้สึกว่าจำไม่ได้จริงๆจนเรารู้สึกว่าน้องไม่น่าจะโกหกว่ะน้องจำไม่ได้จริงๆน้องเล่นได้แบบจริงๆเขารู้สึกคือแบบน้องเล่นเก่งส่วนของคนเดียวเนี่ยตัวของนัทเองก็ต้องยอมรับนะครับว่าน้องเล่นบทอารมณ์แบบต่างๆได้ดีขึ้นเยอะมากเลยแล้วก็ยิ่งเป็นฉากที่เหมือนกับแบบโอ้โหคุยกับน้องคุยกับกระจกแบบมองไปทางนู้นทางนี้รู้สึกคือมันดูเงาหงอยเศร้าส้อยหม่นไปหมดเลยแล้วน้องเล่นออกมาได้แบบน่าสงสารนะเล่นดีชอบแต่ก็ยังมีความเป็นคาราเต้นะครับผมเทควันโดสายดำนะครับมาจูบปุ๊บนี่โดนพลิกตัวนะครับผมก็ไม่ธรรมดาโอเคติดตามต่อใน EP หน้าครับวันนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับติดตามที่4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter และ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย